Good morning everybody น้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองกับนมัสการพระเทรานุเทระทุกรูปทุกนามข้าน้อยมีศรัทธาจะกล่าวธรรมะของพระศาสดาชื่อหัวข้อที่จะนำมากล่าวเป็นพระสูตรเหตุเกิดของทุกข์ก็จะกล่าวเลยเนาะข้าน้อยสาธุถึกแล้วอานนท์ตามที่สารีบุตรเมื่อตอบปัญหาในลักษณะนั้นเช่นนั้นชื่อว่าได้ตอบโดยชอบอานนท์ความถูกนั้นเฮากล่าวว่าเป็นสิ่งที่อาศัยปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเกิดขึ้นเอิ้นว่าปฏิจจสมุปปนธรรมความถูกนั้นอาศัยปัจจัยอันใดหนอความถูกนั้นอาศัยปัจจัยคือภาษาผู้กล่าวอย่างนี้แลชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เฮากล่าวบ่เป็นการกล่าวตู่เฮาด้วยคำบ่จริงแต่เป็นการกล่าวโดยถูกต้องและสหธรรมิกบางคนที่กล่าวตามก็จะบ่พลอยกลายเป็นผู้ควรถูกติเตียนไปด้วยอานนท์ในบรรดาสมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมทั้งสี่พวกนั้นสมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใดย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเองแม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ยังต้องอาศัยภาษาเป็นปัจจัยจึงเกิดได้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใดย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำให้แม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ยังต้องอาศัยภาษาเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใดย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเองด้วยผู้อื่นทำให้ด้วยแม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ยังต้องอาศัยภาษาจึงเกิดมีได้ถึงแม้นสมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใดย่อมบัญญัติความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่บ่แม่นเฮ็ดเองหรือไผเฮ็ดให้ก็เกิดขึ้นได้ก็ตามแม้ความทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้นก็ยังต้องอาศัยภาษาเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้อยู่นั่นเอง Next time I speak English The arising of suffering Good Ananda and yon answering lightly would answer just as Sariputta has done I have said Ananda that suffering is dependently arising dependent on what dependent on contact if one were to speak lesson would by starting what has been said by me and would not misrepresent me which was in contrary to fact. One would explain in accordance with the Dhamma and no reasonable consequence of one's assertion would give ground for criticism. Therein Ananda, in the case of those ascetic and Brahmins proponents of karma would maintain that suffering is created by oneself that is conditioned by contact also in the case of those ascetic and Brahmins proponents of karma would maintain that suffering is created by another that too is conditioned by contact and also in the case of those ascetic and Brahmins proponents of karma who maintain that suffering is created both by oneself and by another that too is conditioned by contact also in the case of those ascetic and Brahmins proponents of karma who maintain that suffering that arising fortuitously by being created neither by oneself nor by another that too is conditioned by contact สาธุ